เริ่มยังแล้วไทยอยู่ตรงเฉยๆสิขิงอยู่ตรงกลางอยากฟังเพลงนะคะ วันนี้พี่จะมีเพลงใหม่ๆมากันเยอะเลยค่ะ แต่มีแค่เพลงเดียวเป็นเพลงที่ไม่เคยมาแสดงวันนี้เลยค่ะเพิ่งมาแสดงเมื่อวันแต่อยากแสดงตอนคืนนี้อีกนะคะ เริ่มยังพูดนานแล้วจะได้ฟังด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือเลยค่ะเย้ยืนตรงกลางด้วยหมอมีเมื่อยไม่ต้องดิ้นไปดิ้นมาร้องพร้อมยังบางทีเธอไปฟังฉันสักหน่อยหญิงวะมามีเริ่มใหม่เริ่มนี่นะคะก็จะมาฟังยืนเฉยๆยืนเฉยๆขิงฟังเพลงกันก็อบมือเพื่อรับชมการแสดงของวันนี้เลยค่ะเย้ปับต่อแล้วพัดลมไหลคิดมากอยากเกิดอันนั้นมึงน้องใจละแย่คิดถึงน้องแย่นานถึงก็จะเราไปอยู่น้องผ้าถึงไม่นานไม่นานเราไปอยู่ที่ไหนคิดเอาไว้เราไม่ได้อยากแค่อยากรู้ว่าเธอรักฉันอยู่ไกลจากนี้แต่เหมือนเธอนะไอ้เส้นไอ้เท้าวันนี้กลายเป็นของใครหาไม่เธออยากทีทักปาฏิหาริย์นั้นกลับมาได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดจะหลับตาลงลืมตาเมื่อไรมีเธอช่วยดูแลกันนั่นโอเคค่ะแล้วจะให้ทำกิจกรรมใหม่ไม่ใช่เล่นทีกับร้อยยังหายแล้วนะคะตอนนี้จะให้ประดิษฐ์ของถ้าใครทำของสุดที่สุดคนนั้นก็จะได้รับรางวัลไปเลยค่ะต้องปั้นดินน้ำมันให้ใหญ่เท่านี้นะคะก็ต้องปั้นตรงนี้ด้วยค่ะปั้นที่หมดทีไม่เอาเดี๋ยวแล้วก็ต้องปั้นแบบนี้ค่ะต้องปั้นแบบนี้ค่ะต้องปั้นให้หมดรูปเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วขอให้น้องทำกิจกรรมเลยค่ะปั้นค่ะอันหนึ่งไม่ใช่ค่ะต่อไปปั้นอันนี้ค่ะตรงนี้ค่ะไม่ใช่ค่ะตรงนี้โอเคค่ะน้องทำเสร็จแล้วนะคะดูผลงานของน้องที่เหมือนกับของเล่นชิ้นนี้ไหมคะสวยไหมคะแล้วผลงานของน้องคนนี้ล่ะคะแล้วผลงานของน้องอีกคนนึงล่ะคะสวยค่ะแล้วของน้องคนนี้ล่ะคะที่ไม่ใช่น้องน้ำข้าวอะค่ะเอาเหมือนไหมคะก็สวยสู้น้ำข้าวไม่ได้เฮ้ยข้าวอะไรเนี่ยแล้วของจบแล้วเหรอข้าวจบแล้วนี้คะสวยไหมคะก็สวยค่ะจบแล้วเหรอข้าวเพลงอะไรไม่ทันจบเลยแล้วข้าวร้องอีกเหรอคุณพ่อคุณแม่คิดว่าน้องคนไหนจะได้รับรางวัลแล้วคุณพ่อคุณแม่คนใดจะได้รับรางวัลคะน้องน้ำเต้าแล้วใครจะได้รับรางวัลที่เป็นผู้ใหญ่คะแม่ไงแล้วคุณพ่อด้วยไหมคะก็ได้นะจบย่างคอนเสิร์ตแล้วขอมอบรางวัลให้แก่คุณน้องน้ำข้าวค่ะเย้และเป็นของเล่นนะคะแถมไมโครโฟ
อ้าวปิดคอนเสิร์ตยัง แล้วส่วนอันนี้ ให้หมามี